The Laws of Human Nature กฎธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ หากให้พูดถึงเรื่องของการเก่งคน ผมจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้ครับของคุณโรเบิร์ตกรีน ในบางสถานการณ์มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด แต่ในบางสถานการณ์มนุษย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้เหตุผลมากที่สุดเช่นกัน คำถามก็คือปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อความคิดของมนุษย์จริง ๆ แล้วคืออะไร วันนี้เราจะมาไขคำตอบของความเป็นมนุษย์ผ่านหนังสือ The Laws of Human Nature ครับ You are listening to the Library Podcast. The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษ ทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงคราม การต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่าน เรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทาง ทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในเอพิโซดนี้เป็นอีกเอพิโซดหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังความจริงของการเป็นมนุษย์ครับหากให้ผมพูดถึงทักษะที่มีผลต่อความสำเร็จมากที่สุดทักษะหนึ่งคือเรื่องของการเก่งคนการเข้าใจคนหากใครก็ตามที่ฝึกปรือเรื่องของการทำความเข้าใจคนเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์คนคนนั้นจะมีสติปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ในชีวิตครับเพราะอะไรในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นในบริบทใดก็ตามจะต้องเกี่ยวข้องกับคนครับโดยเฉพาะในการทำงานการทำธุรกิจการประสบความสำเร็จการต่อยอดความเชี่ยวชาญก็จะมีการพูดถึงเรื่องของคอนเน c ชันเรื่องของการร่วมมือกับผู้อื่นดังนั้นการเก่งคนเป็นทักษะหนึ่งที่ต้องเรียนรู้และหลีกเลี่ยงไม่ได้เราเรียนรู้เรื่องของคนมาตั้งแต่เด็กๆครับเราเรียนแบบคุณพ่อคุณแม่เราเรียนแบบเพื่อนเราต้องการยอมรับในกลุ่มนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์เป็นสัตว์สังคมแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาจจะไม่ได้เกิดมานานแต่ก็มีวิวัฒนาการมาเยอะพอสมควรธรรมชาติของมนุษย์เราล้วนมาจากสมองที่เชื่อมต่อจากประสบการณ์จากการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปจนหล่อหลอมวัฒนธรรมความเชื่อค่านิยมหากเราไปต่างประเทศบ่อยๆเราจะรู้ว่าแต่ละคนแต่ละประเทศมีความเชื่อหรือค่านิยมที่แตกต่างกันไปดังนั้นในหนังสือเล่มนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนผู้เขียนหนังสือ The 40th Law of Power ผมค่อนข้างชื่นชอบผู้เขียนท่านนี้คุณโรเบิร์ตกรีนได้ทำการศึกษาธรรมชาติของมนุษย์และก็จิตวิทยาเพื่อที่ว่าจะเอามาถ่ายทอดลงหนังสือเล่มนี้ครับผมอาจจะบอกได้ว่าหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนถ้าคนคนนั้นอ่านทุกเล่มของเขานะครับคนครบไม่ได้ครับเพราะหนังสือของคุณโรเบิร์ตกรีนเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอาจจะเรียกว่าศาสตร์ด้านมืดก็ได้แต่มันคือความจริงทั้งอำนาจการทำศึกในชีวิตการโน้มน้าวใจและธรรมชาติของคนในเอพิโซดนี้ผมจึงนำประเด็นสำคัญจากธรรมชาติของความเป็นมนุษย์มาในพอดแคสต์เอพิโซดนี้ครับเรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยหากพูดถึงความเป็นมนุษย์กฎข้อที่หนึ่งที่คุณโรเบิร์ตกรีนอยากจะเน้นย้ำให้เราตระหนักมันมากที่สุดคือ accept people as they are จงยอมรับผู้คนในแบบที่พวกเขาเป็นครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยของคนคนนั้นได้เลยถ้าเขาไม่ยินยอมนี่คือกฎข้อที่หนึ่งเพราะอะไรคุณโรเบิร์ตกรีนถึงให้ความสำคัญกับกฎข้อนี้ผมอาจจะบอกได้ว่าหากเราใช้เวลาและพลังงานไปกับการเปลี่ยนแปลงคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนเรากำลังใช้พลังงานไปอย่างสูญเปล่าครับดังนั้นจุดแรกที่เราต้องเริ่มต้นมาจากตัวเราเองเราต้องยอมรับมนุษย์ในแบบที่พวกเขาเป็นหากเราต้องการเปลี่ยนตัวตนของคนอื่นมันไม่ต่างจากการยกภูเขาทั้งลูกด้วยมือเปล่ายิ่งออกแรงยิ่งไม่เกิดผลลัพธ์ทางเลือกเดียวที่เราทำได้ก็คือทำให้คนคนนั้นตั้งใจเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าในธรรมชาติของเราคุณผู้ฟังทุกท่านเลยรวมถึงตัวผมด้วยเราตัดสินผู้คนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นภายนอกการแต่งกายกิริยาท่าทางหรือแม้แต่เชื้อชาติเราตัดสินคนผ่านสิ่งเหล่านี้แทบจะตลอดเวลาครับบางครั้งเราคาดหวังว่าผู้คนจะทำตามในสิ่งที่เราต้องการนั่นคือบ่อกเกิดแห่งความขัดแย้งครับบางครั้งอาจจะเป็นสงครามก็ได้เพราะหลายครั้งเราอยากจะปรับพฤติกรรมของคนอื่นเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราและส่วนที่สำคัญที่สุดที่เขาได้เขียนลงไปในกฎข้อนี้ก็คือการเข้าใจความแตกต่างของคนย่อมทำให้เราใช้ชีวิตได้ฉลาดกว่าครับ
เราจะมีสติปัญญานั่นเอง การเก่งคนจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างคนมีสติปัญญา เรียนรู้ถึงธรรมชาติมนุษย์ขัดเกลาอคติของตัวเอง ยอมรับผู้อื่นจงเป็นผู้ฟังในสิ่งที่พวกเขาพูดและสังเกตพฤติกรรมของคนหนึ่งในวิธีการอ่านคนที่ดีที่สุดคือตาดูหูฟังแต่อย่าถามครับนี่คือหลักในการอ่านคนครับจงฟังในสิ่งที่พวกเขาพูดสังเกตใน non-verbal หรืออวัจนภาษาของบุคคลเหล่านั้นแล้วคุณจะรู้ถึงภูมิหลังที่มาที่ไปของคนเหล่านั้นจงสังเกตย้ำอีกครั้งนะครับตาดูหูฟังแต่อย่าถามนี่คือกฎในการอ่านคนครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2 we are always play a role เราทุกคนล้วนสวมบทบาทเป็นใครบางคนอยู่เสมอเราทุกคนมีหน้าที่นั่นเองไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิตเราทุกคนมีบทบาทที่ต้องเล่นครับอย่างในตอนนี้ผมก็เป็นผู้สื่อสารเป็นคนนำสารมาให้คุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็อาจจะมีบทบาทอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือในที่ทำงานเราก็รับบทบาทหน้าที่เรามีบทบาทที่ต้องเล่นตลอดเวลาครับไม่มีเว้นว่างสักวินาทีเดียวมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่ว่าโลกใบนี้เหมือนกับโรงละครครับเป็นโรงละครขนาดใหญ่และเราทุกคนต่างมีส่วนร่วมนั่นเองตอนเด็กๆเราเรียนรู้วิธีการที่จะได้รับสิ่งต้องการจากพ่อแม่เช่นหากผมหิวผมก็ร้องไห้หากผมต้องการอะไรผมก็อาจจะสื่อสารด้วยอวัจนภาษาตอนที่ผมยังเป็นเด็กน้อยแต่เมื่อเราโตมาเราเริ่มเข้าไปอยู่ในสังคมเราเริ่มเรียนรู้ที่จะได้รับการยอมรับเริ่มเรียนรู้ที่จะแสดงตัวตนของตัวเองให้คนในสังคมได้เห็นเราเรียนรู้เรื่องของคนมาตั้งแต่เกิดเลยครับเราจำเป็นต้องนำเสนอด้านที่ดีที่สุดรวมถึงการเก็บกดความรู้สึกที่แท้จริงของเราที่มีต่อบางคนซึ่งก็เป็นได้ทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นเองผมชอบตรงนี้ที่คุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เปรียบเทียบไว้ก็คือความจริงครับสังคมอาจจะปฏิเสธเราได้หากเราไม่สวมบทบาทที่ดีหากเราเป็นคนที่ปฏิเสธสังคมหากเราเป็นคนที่แสดงความขัดแย้งกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาในทางที่ส่งผลเสียเราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเราอาจจะถูกกีดกันจากสังคมซึ่งในทางสัญชาตญาณเราจะรู้สึกแย่บางครั้งเราจึงต้องปกปิดความรู้สึกของเราด้วยรอยยิ้มคำพูดที่ดีซึ่งนั่นหมายความว่าเราต้องสวมบทบาทเป็นใครอยู่ตลอดเวลาถึงแม้บทบาทนั้นเราจะไม่ได้อยากเล่นก็ตามนี่คือกฎที่คุณโรเบิร์ตกรีนได้เขียนลงมาครับคำถามก็คือถ้าอย่างนั้นเราทุกคนมีหน้ากากที่ใส่กันอยู่หมดเลยหรือเปล่าคำตอบก็คือใช่ครับเราทุกคนสวมหน้ากากกันอยู่ตลอดเวลาแต่มันอาจจะไม่ได้ดูไปเป็นหน้าลบขนาดนั้นเราต้องสวมหน้ากากที่เหมาะสมกับตัวตนที่เราเป็นจริงๆนี่ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญหากตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่ในบทบาทผู้นำการเป็นผู้นำที่ดีต้องเป็นอย่างไรต้องพูดจาแบบไหนบุคลิกนิสัยแบบไหนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องฝึกมันคือการหล่อหลอมหน้ากากที่เราใส่ให้มันยอดเยี่ยมนั่นเองหากตอนนี้เราเป็นหัวหน้าครอบครัวการเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีควรเป็นแบบไหนเราก็จะต้องฝึกในสิ่งนั้นเพราะไม่ว่าจะอยู่ในเวลาไหนเรามีบทบาทที่ต้องเล่นอยู่ตลอดเวลาซึ่งมีทางเลือกแค่2ทางครับ 1. ตั้งใจเล่นให้ดี 2. ละเลยหรือละทิ้งบทบาทของตัวเองผลลัพธ์ของทั้ง2ทางเลือกไม่ได้ถูกกำหนดโดยโชคชะตาแต่ถูกกำหนดโดยการเลือกของเราเองครับนี่คือกฎข้อที่2เรามีบทบาทที่ต้องเล่นอยู่ตลอดเวลาและเราต้องเล่นให้ดีสิ่งที่สำคัญก็คือต้องรู้จักตัวเองว่าเราอยากเล่นบทบาทไหนบทบาทที่เราเล่นอยู่ในตอนนี้คือสิ่งที่เราต้องการจะเป็นจริงๆหรือไม่ส่วนหนึ่งเราสามารถควบคุมได้ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ในหนังสือ The Laws of Human Nature There are certain types of toxic people you should avoid ในโลกนี้ความจริงก็คือมีคนท็อกซิกที่เราควรหลีกเลี่ยงครับจงหลีกเลี่ยงคนไม่ดีนั่นเองถ้าหากเราพาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่ดีเราจะเป็นแบบนั้นด้วยเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบเลียนแบบหากเราพาตัวเองไปอยู่กับคนที่อาจจะใช้คำว่าดีเลยก็ได้เราก็จะเป็นคนกลุ่มนั้นด้วยใจความข้อนี้สำคัญมากครับคุณโรเบิร์ตกรีนพูดถึงกฎข้อนี้ยาวมากเพราะเราจะไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้ไม่ได้อย่าพาตัวเองไปอยู่กับคนที่บั่นทอนชีวิตเด็ดขาดครับเด็ดขาดเลยหากอยู่กับใครแล้วชีวิตไม่พัฒนาขึ้นนั่นก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมาะสมเพราะคำสอนที่ดีที่สุดที่เราได้รับตอนเด็กๆก็คือจงเลือกเพื่อนคบให้ฉลาดเพราะถ้าเราเข้าใกล้คนแบบไหนคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นดังนั้นจงสังเกตคนรอบข้างอย่างระมัดระวัง
ผมจะสมมุติสถานการณ์ให้นะครับสมมติคุณผู้ฟังอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมแต่คนรอบข้างไม่มีใครให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เลยเวลาจะไปขอคำแนะนำจากคนใกล้ตัวจะเป็นคำแนะนำในทางลบไปเสียหมดเขาไม่เห็นด้วยแถมบางคนก็ยังต่อต้านความฝันของเราแรงบันดาลใจที่เราควรจะมีมันก็จะลดลงอย่างง่ายดายและท้ายที่สุดหากเราใช้เวลาอยู่กับคนที่มี vibe หรือสภาพแวดล้อมหรือความคิดในทางลบบ่อยๆเราจะถูกดึงกลับไปสู่นิสัยแย่ๆในที่สุดนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเลือกความสัมพันธ์ให้ฉลาดจงใช้พลังของมนุษย์ในการเป็นสัตว์สังคมไปในทางที่ดีมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับความเป็นสัตว์สังคมมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอยู่ที่ว่าเราจะใช้พลังที่เราได้รับมานั้นไปในทางไหนนี่คือกฎข้อที่3เลือกความสัมพันธ์ให้ฉลาดกฎข้อที่4ครับ Don't constantly wait for something better อย่าเฝ้ารอคอยถึงสิ่งที่ดีกว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับนั่นแหละครับคือกับดักเพราะการไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงของเรามันทำให้ชีวิตของคนคนนั้นไม่วิวัฒนาการนั่นเองและเราทุกคนต้องการความสำเร็จความสำเร็จต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีความสำเร็จไม่ได้ถูกสร้างจากการนั่งอยู่เฉยๆครับผมเชื่อว่าตรงนี้คุณผู้ฟังทุกท่านรู้แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นจากการรู้จักตัวเองมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์และลงมือทำอย่างเข้มงวดชีวิตจะมีความสับสนโอลหม่านและคาดเดาไม่ได้โดยเนื้อแท้จนกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในตัวเองนี่เป็นอีกกับดักหนึ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่กำลังเจอก็คือเขาใช้ชีวิตเป็นวันๆเขาใช้ชีวิตโดยขยันกับบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าขยันไปทำไมนี่คือกับดักที่อันตรายมากครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาบอกว่าเมื่อเราเติบโตมาถึงจุดหนึ่งเราจะต้องแบกรับภาระทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวจนทำให้ความต้องการของเราไม่สำคัญชีวิตประจำวันก็จะไร้สีสันและไร้ความสุขจากที่เราทำงานเพื่อสร้างความฝันหรือความปรารถนาให้เป็นจริงเรากลับต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเอาตัวรอดไปวันๆนั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอแต่เกือบทุกคนต้องพบเจอเราต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ครับหากเราไม่พัฒนาหากเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเราจะเจอกับดักของการใช้ชีวิตไปวันๆและความเบื่อน่ากลัวพอๆกับความตายโดยเฉพาะความเบื่อที่กินเวลาไปทั้งชีวิตฉะนั้นแล้วทางเลือกในการประสบความสำเร็จหรือทางเลือกในการยกระดับชีวิตคุณต้องอบรับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นครับถึงแม้ลึกๆแล้วมนุษย์จะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเลยเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเราจะเห็นว่ามันจะมีการต่อต้านเกิดขึ้นเสมอเลยแต่ความสำเร็จมันเป็นเรื่องที่ยากและความสำเร็จต้องใช้การเปลี่ยนแปลงนี่แหละครับคือหลักในการสร้างความยอดเยี่ยมให้กับชีวิตจงอบรับการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับกฎข้อนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5ของการเป็นมนุษย์ resist the downward pull of the group ต่อต้านการถูกฉุดลงจากคนในกลุ่มในข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วแต่มันมีความลึกซึ้งผมอยากให้คุณผู้ฟังตั้งใจฟังกฎข้อนี้ให้ดีกฎที่แข็งแกร่งข้อหนึ่งของมนุษย์และเป็นธรรมชาติของเราก็คือมนุษย์จะมีธรรมชาติของการคิดพูดและกระทำโดยทำตามคนส่วนใหญ่อย่างไม่รู้ตัวครับต้องยอมรับก่อนว่านี่คือธรรมชาติของเราเวลาคนส่วนใหญ่ทำอะไรเราจะมีความรู้สึกเฮ้ยเขาทำอะไรกันเรารู้สึกโฟโมเราอยากจะทำตามผมเชื่อว่าทุกท่านเคยเจอความรู้สึกนี้นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมความรู้สึกโฟโมมันอันตรายมากไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตามนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมการเรียนแบบคือธรรมชาติที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดแต่อีกส่วนหนึ่งถึงแม้มนุษย์จะชอบยึดติดกับความเชื่อเดิมๆแต่มนุษย์จำเป็นต้องวิวัฒนาการครับซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะต้องมียุคสมัยที่มนุษย์หักล้างกันเองนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงเราทุกคนเห็นได้จะมีอยู่ช่วงที่มนุษย์จำเป็นต้องล้างความเชื่อหรือปะทะซึ่งกันและกันเขาจะเปลี่ยนความเชื่อและพิธีการเก่าๆเป็นวัฏจักรครับผมอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสคำว่าวัฏจักรให้ดีมนุษย์จะมีวัฏจักรในการเปลี่ยนผ่านความเชื่อและพิธีการเก่าๆจะมีอยู่4วัฏจักรครับซึ่งคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้เปรียบเทียบได้ดีมากยุคสมัยของมนุษย์หรือการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์จะมีอยู่4รุ่นที่1รุ่นบุกเบิกครับเป็นรุ่นที่สร้างสรรค์หรือปฏิวัติกฎระเบียบใหม่ขึ้นมารุ่นที่2รุ่นปกปักรักษารุ่นนี้จะรักษาสมบัติที่คนยุคสมัยแรกได้ทำไว้ยุคที่3รุ่นตั้งคำถามครับรุ่นนี้จะเริ่มไม่ผูกพันกับสมบัติที่คนรุ่นก่อนได้สร้างไว้จึงเริ่มมีความไม่ลงรอยหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นและรุ่นสุดท้ายรุ่นที่4รุ่นปฏิวัติครับ
รุ่นที่ 4 จะล้มล้างระบบเก่าและสร้างกฎระเบียบขึ้นมาใหม่นี่คือวัฏจักรการเปลี่ยนผ่านของมนุษย์ครับตรงนี้คุณผู้ฟังสามารถเอามาเปรียบเทียบกับภาพใหญ่ในทุกบริบทได้เลยรุ่นแรกก่อสร้างตัวขึ้นมารุ่นที่2ปกปักรักษารุ่นที่3เริ่มตั้งคำถามรุ่นที่4รีเซ็ตใหม่มันจะวนอยู่อย่างนี้ครับสำหรับความเป็นมนุษย์เมื่อเราเข้าใจตรงนี้เราจะพอเข้าใจว่ายุคสมัยกำหนดความเชื่อและค่านิยมของมนุษย์อยู่อย่างเงียบๆสมมุติผมเกิดในช่วงที่มีการปฏิวัติความรู้ใหม่ๆผมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดสร้างสรรค์กล้าลงมือทำแต่ในทางตรงกันข้ามผมเกิดในยุคปกปักรักษาผมอาจจะไม่ค่อยตั้งคำถามเพราะว่าคนรุ่นก่อนสร้างมาให้แล้วผมก็อาจจะใช้ชีวิตตามระบบหากผมเกิดในรุ่นที่3ผมอาจจะสบายแล้วเพราะว่าคนรุ่น1รุ่น2สร้างไว้ให้แต่ทีนี้ด้วยความที่มันสบายเกินไปความสบายมันจะทำลายความสำเร็จได้อย่างง่ายดายครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมในตระกูลที่เป็นเศรษฐีรุ่นแรกเนี่ยเขาจะสร้างอะไรไว้ให้รุ่น2ก็จะมาดำรงรักษาแต่รุ่น3ก็จะเริ่มทำลายนี่แหละครับคือเหตุผลในท้ายส่วนของกฎนี้คุณโรเบิร์ตกรีนก็ได้แนะต่อว่าในทุกยุคสมัยเรารับความเชื่อของคนส่วนใหญ่มาตั้งแต่เกิดครับต่อให้ความเชื่อนั้นจะสมเหตุสมผลหรือไม่แต่จะมีน้อยคนที่จะออกจากพันธนาการนี้ได้เพราะใครก็ตามที่ตั้งคำถามกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่เขาจะเจอฟีดแบ็กด้านลบแน่ๆครับแต่มันต้องทำวิธีทางแก้เดียวที่จะออกจากพันธนาการนี้ได้ก็คือเคารพสัญชาตญาณครับเข้าใจตัวเองให้ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าชีวิตนี้ปรารถนาที่จะทำอะไรเรียนรู้สิ่งต่างๆให้เยอะเพราะความรู้คือเครื่องมือชิ้นเดียวที่สามารถสร้างอิสรภาพในชีวิตจงกล้าลงมือทำกล้าเสี่ยงเอาชนะคำวิพากษ์วิจารณ์เพื่อทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำในสิ่งที่ยากแล้วชีวิตจะง่ายลงมือทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่มันอย่างเล็กน้อยนี่คือกฎในการเอาชนะยุคสมัยของการเป็นมนุษย์ครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่6 We are emotional creatures with a tendency to slack off มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตทางอารมณ์และขี้เกียจครับหากให้พูดง่ายๆมนุษย์เป็นสิ่งที่ชอบอยู่กับความสบายแน่นอนเราทุกคนชอบความสบายแต่ความสบายไม่สามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จได้เพราะมนุษย์ใช้อารมณ์เป็นหลักครับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดใช้อารมณ์เป็นหลักผมจะเปรียบเทียบแบบนี้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเกิดขึ้นมาแล้วก็มีสมองส่วนที่ชื่อว่าลิมบิกสมองส่วนลิมบิกคือสมองที่ทำหน้าที่ส่วนสัญชาตญาณซึ่งเกิดมานานมากมนุษย์ก็มีกับสมองส่วนที่2คือ Neocortex ครับสมองส่วน Neocortex ทำหน้าที่ System 2 นั่นเองคิดวิเคราะห์หาเหตุผลซึ่งเจ้าสมอง Neocortex เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานหากเทียบกับลิมบิกนั่นหมายความว่าสมองส่วนลิมบิกด้วยความที่เขาเกิดมานานเขาก็จะอาวุโสเขาจะแข็งแกร่งกว่า Neocortex มันจึงเป็นธรรมชาติที่ว่าทำไมอารมณ์จึงมีอำนาจเหนือเหตุผลในหลายๆสถานการณ์นี่คือเหตุผลที่แท้จริงครับฉะนั้นแล้วไม่ว่ามนุษย์จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดแค่ไหนแต่ในบางเวลามนุษย์ก็เป็นสิ่งที่ไร้เหตุผลได้ร่างกายของเราส่วนใหญ่ล้วนอ่อนแอทางอารมณ์เพราะสมองส่วนลิมบิกมักจะมีอำนาจเหนือกว่าโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยฝึกควบคุมตัวเองนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเน้นย้ำเรื่องการฝึกระเบียบวินัยในชีวิตเพราะมันคือการฝึก Neocortex นั่นเองและที่สำคัญก็คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนกันได้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาจึงได้ทิ้งท้ายกฎข้อนี้ไว้ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจในความเป็นมนุษย์คือแทบไม่มีอะไรในโลกที่สามารถต้านทานพลังของมนุษย์ได้สิ่งต่างๆจะยอมจำนนหากเราโจมตีด้วยความแข็งแรงและความมุ่งมั่นที่มากพอผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จล้วนภาคเพียรอุตสาหะทำให้โทมัสเอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟในรูปแบบที่เหมาะสมและมารีกูรีค้นพบเรเดียมพวกเขาไปต่อในขณะที่คนอื่นยอมแพ้ฉะนั้นครับฝึกฝนที่จะเอาชนะสมองส่วนลิมบิกให้ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ทำในสิ่งที่ยากและท้าทายและสมอง Neocortex ของเราจะแข็งแกร่งเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์คนใดสามารถคุมสัญชาตญาณหรือเป็นนายเหนืออารมณ์ของตัวเองได้เขาคือนักรบที่เอาชนะสมรภูมิชีวิตเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือกฎข้อที่6ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่7ซึ่งเป็นกฎที่ลึกซึ้งที่สุดและอยู่ในบทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับ The Law of Death กฎแห่งความตายครับมนุษย์จะต้องเปลี่ยนผ่านชีวิตอยู่เสมอมนุษย์จำเป็นต้องตระหนักถึงความตายทุกช่วงเวลาเพราะอะไรทำไมคุณโรเบิร์ตกรีนถึงพูดถึงสิ่งนี้ความตายเป็นสิ่งที่จริงที่สุดเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดเป็นกฎธรรมชาติเราจะเรียกว่าความตายว่าพระเจ้าก็ได้แต่
ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลหากแต่มันคือการเปลี่ยนผ่านสู่วิวัฒนาการของโลกความตายคือเหตุผลที่ทำให้ชีวิตมีความหมายครับนี่คือคำนิยามของความตายการตระหนักถึงความตายทำให้เราถึงเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตทุกปรัชญาให้นิยามถึงความตายเป็นสิ่งที่สวยงามทั้งหมดครับคนที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้วันหนึ่งเขาก็จะต้องจากไปเช่นกันรวมถึงตัวเราด้วยความตายคือคุณธรรมที่แข็งแกร่งที่สุดของชีวิตความตายสามารถดึงสิ่งสวยงามของมนุษย์ออกมาได้มากกว่าสิ่งอื่นใดในกฎข้อนี้ผมจะนำบทเรียนหนึ่งจากหนังสือ The Journal of the Plague Year ครับผู้เขียนท่านนี้ตอนเขาอายุ5 ขวบเขาเจอประสบการณ์ที่ในตอนนั้นกรุงลอนดอนเจอกับโรคระบาดที่เป็นโรคระบาดรุนแรงมากคนในลอนดอนเสียชีวิตเฉลี่ย 100,000 คนแต่ในตอนนั้นครับผู้เขียนท่านนี้พอเวลาผ่านไป60 ปีเขาได้กลับไปรำลึกถึงช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาดเขาเขียนลงไปในหนังสือ The Journal of the Plague Year ว่าในช่วงเวลาที่ทุกคนอยู่ใกล้ความตายเพียงแค่เอื้อมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทุกคนรักกันครับพอเราทุกคนตระหนักถึงความตายเราทุกคนแบ่งปันเราทุกคนเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์พอความตายอยู่ใกล้เพียงลมหายใจเราทุกคนเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีใครถือยศถาบรรดาศักดิ์เหนือกว่าคนอื่นเพราะความตายเข้ามาพวกเขาได้ทุกเมื่อและที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อมนุษย์เข้าใกล้ความตายมนุษย์จะรักษาความสงบสุขให้กันและกันนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นในหนังสือ A Journal of the Plague Year ครับฉะนั้นแล้วความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยหากแต่เป็นการเปลี่ยนผ่านเพื่อสิ่งที่ดีกว่าหากความตายมาถึงก็ขอให้แน่ใจว่าเราได้ทำสิ่งที่เราปรารถนาเราได้ทิ้งสิ่งที่มีคุณค่าบางอย่างให้กับโลกใบนี้ไว้เพราะสถานที่แรกที่เราจะไปอยู่หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปคือในใจของคนอื่นครับเราจะไปอยู่ในประสบการณ์และจิตใจของผู้คนนั่นคือสถานที่แรกที่เราจะไปนั่นเองท้ายที่สุดนี้ผมขอนำประโยคชวนคิดหนึ่งจากท่านมาร์คัส ออเรเลียสผมเองก็ค่อนข้างชื่นชอบประโยคนี้ Don't act as if you were going to live 10,000 years Death hangs over you while you live while it's in your power be good อย่าใช้ชีวิตราวกับว่าท่านจะอยู่บนโลกนี้ไปเป็นอีกหมื่นปีความตายแขวนอยู่เหนือหัวของท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตในขณะที่ท่านยังมีอำนาจนั้นอยู่จงเป็นคนดีจงสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับโลกใบนี้เพราะความตายคือคุณธรรมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ธรรมชาติได้สร้างมาครับนี่คือบทเรียนจากหนังสือ The Concise The Laws of Human Nature นะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ผมชื่นชอบของคุณโรเบิร์ตกรีนนะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้เรื่องของคนให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเข้าใจคนจะทำให้เรามีสติปัญญาในการใช้ชีวิตครับและผมคิดว่าด้วยความที่คุณโรเบิร์ตกรีนก็เขียนหนังสือออกมาได้ค่อนข้างดีผมจะนำสรุปทั้งหมดไปทำเป็นพรีเมียมคอนเทนต์เพราะในเรื่องของการใช้อำนาจในเรื่องของคนในเรื่องของการโน้มน้าวใจหรือกลยุทธ์ในการเอาชนะสมรภูมิชีวิตเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองค่อนข้างหลงไหลและไม่น่าเชื่อที่ว่าเราสามารถเอาบทเรียนเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้กับทุกมิติของชีวิตได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับและถ้าคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ